เด้พี่น้องน้ำบ่ร้ายเป็นไรดอกน้ำแต่ว่ากะสิร่องกลางเบิ้งเนาะพี่เด็กว่าแล้วมาสิตอนฮะแต่ว่าลุงเป็นกระยามเมื่อแล้วเนาะนี่พี่น้องชุ่มซ้ำปลาหน่อยฮะเราบ่ได้ปลดเกือบบริปน นี่พี่น้องฝนง่ายปีนี้บ่ปานไหนพี่น้องเอ้ยป่าสบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเนาะพี่น้องมากับบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องฝนตกพี่น้องเลยมื้อนี้บ่าวแดมเห็นว่ามันหนามันมากพี่น้องเลยก็ได้ว่าสิไปใส่หม้องเนาะพี่น้องล่องกลางหม้องเบิ่งที่ไหนเนาะจักบางที่ป้าขึ้นป้าลองเนาะก็สิไปใส่แถวข้างๆตอนข้างโต้งเฮานะพี่น้องตอนก็ลุงเพิ่นพยายามเดี๋ยวมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยแต่เลิกพุ่นอ่ะก็ได้อยู่น้อยนึงได้บ่ได้พี่น้องปลาบ่ทันตกคักแต่ว่าบ่แดมกันได้ล่างได้ม่องมา3ด่างเนาะพี่น้องม่อง2แล้วก็ม่อง3ม่อง3ด่างเดียวพี่น้องกับสิบกลางเบิ้งเนาะเพราะว่าปีไก่เคยกลางอยู่กับพ่อว่าไรอยู่พี่น้องเลยพี่น้องติดตามชมน้ำกันพี่น้องเลยเด้พี่น้องน้ำบ่ร้ายเป็นไรดอกน้ำแต่ว่ากับสิร่องกลางเบิ้งเนาะพี่เด็กว่าแล้วมาสิบกลางญี่ปุ่นไหนพี่น้องเป็นเขาไปกลางก่อนนะว่าทำก็ได้สิบกลางยูรุมถึงซะทางตอนทางใต้เขาพุ่นอ่ะต่อทางโต้นห้องเองติดตามส้มเนาะน้ำก็มาบ่ท่านลายดอกพี่น้องเต้แต่ว่าคือสิมาลายกว่านี้พี่น้องพอฝนก็ยังตกเลยอยู่โอ้ยฝนก็ยังตกอยู่พี่น้องเลยเดี๋ยวจะไปกลางยีรุมนี่ก็เป็นต่อเนาะจุดข้างขางกันนี่แหละมอดำกับสิไปกลางยีรุมกับกลางอีกอยู่ฟังเบื้องนั้นเนาะพี่น้องเนาะกับสิขามห้องไปแต่ว่าสิกลางเบิ่งหลองเบิ่งอยู่นี่ก่อนพี่น้องเลยเพื่อว่าป่าเป็นแลนขึ้นแลนลงเนาะเพราะว่าสิได้เมื่อปิ่งเมื่อกินกับตำหมกตัวพี่น้องเลยแต่ว่าถึกตอนถึกไส้กับนี่อยู่ตัวนั้นกับว่าเฮ็ดปลาแหลกพี่น้องกับพวกไปเฮ็ดปลาแหลกมันกับปลาไหลดอกอะไรเตียวละถ้วย2 ถ้วยนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นไส้ห้องมันหนามได้คือของเขาเนาะหาแต่ฝนมามันจะมีน้ำแถวนี่พี่น้องเลยมันเป็นน้ำปลานะพี่น้องเดี๋ยวบ่อแดมจะกลางมองก่อนพี่น้องเลยเนี่ยจะกลางนัดไปสิมาพี่ละพี่น้องเลยบ่อแดมกลางมองกันเด้อทุกคนเลยพี่น้องอันนี้ก็เป็นมอง3ตัวนี้เดี๋ยวมอง2กับสิไปกลางอยู่ฝั่งนั้นเป็นมองหน่อยนะพี่น้องเลยสิปลูกสมองได้ละหาหมองปลูกกันน้ำก็คือว่าได้แห้งคักอยู่ สิตัดจะกงใหม่คนละทุกคนเลยบุหูว่าสิเทิงหรือบ่ตาโบเทิงซักเสลักไม่ใช่พี่น้องเลยนี่อยู่ดอกน้ำก็บ่ค่อยได้พี่น้องหอยแดมก็จะ5 โมงกลางก่อนย่าง5 โมงกลางก่อนพี่น้องกระปูเพิ่นขึ้นมาโอ้กระปูซ้ำนี่หน่อยพี่น้องกินกับตำมะขามดิข้าวกันละยางดอกเก็บนี่ก็พอได้เพิ่นขึ้นมาสิพี่น้องเลยนะมากเนี่ยยางเป็นคักก่อนพี่น้อง5 โมงกลางก่อน
ที่กสิกลางรัดเป็นกันหักขยันเหอะน้องพี่น้องเนาะจักสีเหอะน้ำจักสีเหอะยังยันเตยเหอะน้ำไผ่เดี๋ยวมันหยานะห้ามมองกลางก็พี่น้องมองเท่กลางเข้ากับกลางเนาะกสิกลางน้ำกระเพียงพวกเขาอย่างไรพี่น้องบ่ได้น้ำท่านมาเนาะพี่น้องจักสีกลางไหนจักด่างไหนพี่น้องอย่างกลางไหนได้2ด่างนี่แหละกลางรัดขึ้นไปถึงพี่น้องพอแต้มกับแดกกลางแต่2ด่างนี่แหละเบิ้งส่งเดี๋ยวจังมาดุนกันเนาะบัดว่ายามเนาะพี่น้องเนาะจังมาดุนกันกระปูพี่น้องจับกระปูมากก่อนมาเติมกันอยู่เพื่อนพี่น้องกดได้ทีพอแล้วก็ถือกระตองมากแล้ว15ไปยามหม้อเปียกตั้งแต่เช้าพี่น้องเลยกลัวแบะที่ว่าห้องซักยามือนึงพี่น้องใต้พี่น้องมันป่วยเนาะบ่สบายมันตาก้นลายมือได้ก้นตกนิดแน่เพราะเพิ่นดื่มเพราะเขาคมนะมาดูดเบิ่งน้ำกันพี่น้องบ่ได้สิมายามมองมึงก่อนสิมันอยู่บ่โอ้ปลาโดดอยู่ก่อนแต่ว่าพอแดมกับไปยามตอดมาเมื่อกี้พี่น้องแต่ว่ากับฝากติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเลยบ่แดม10พาพี่น้องไปยามตอดอันนี้สิมายามมึงมองเขาก่อนพี่น้องเลยสิมันอยู่บ่ได้นี่เดี๋ยวหอดมองเลยนี่พี่น้องด่างที่2ครับโอ้ยแต่ปันนี้น้อยนี่มองหน่อยเนาะพี่น้องตัวแดกของด่างที่2พี่น้องนี่เดี๋ยวมาดามปลดกันหน่อยก็เอาน้องบ่เคยเห็นน้องเพราะมันสิมีสิเงียบขึ้นแนวนี่แนะนำน้อยเดียวพี่น้องโอ้คนเดียว2ปกติมันก็เป็นจุ่มได้นี่นะพี่น้องจุ่ม4จุ่ม5แต่ว่ามือนี้เป็นยังคือมาแปลกโมแท้ครั้งแรกของปีได้ไหมพี่น้องเทวบาแดมมาใส่นี่ปกติบาแดมมาใส่แต่เดือน7 เดือน8เท่านั้นพอเขาหน่อยตื่นกันตื่นพี่น้องนี่อีกตัวนึงพี่น้องพอได้เติมกันเนาะเห็นหน่อยบ่ตีเราพี่น้องอย่างแต่บ่ได้นี่พี่น้องจุ่ม3ปลาหน่อยฮะเราบ่ได้ปลดก่อนปลาเสื่อมที่นี่พี่น้องเลยปลาเสื่อมปนแสบเนี่ยเกือบบริปน นี่พี่น้องอีกตัวนึงคอยยามคอยหาไปพี่น้องเลยนี่นะหาอยู่หากินมันออกค่ะคนกลางได้เนี่ยพี่น้องอีกตัวหนึ่งเนาะตัวหน่อยก็เอาเลยพี่น้องเลยไปไปมุกเอาข้าวหน่อยเติมกัน
อีกมันกระดุดมึงน้ำกันเด้อโอ้พี่น้องป้าใหญ่ อีกค้อนใหม่พี่น้องเอ้ยนี่ตัวหนึงก็ได้เติมกันนะมาผู้เดียวกับจับกล้องกันยากพี่น้องกลับมือเพื่อนก่อนย่ามดอกแดดว่าไรพี่น้องเอ้ยได้ปลาหน่อยหนึงแต่ปลาประมาณ10 กว่าโตปลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตกห้องพี่น้องเอ้ยถ่ายรูปเบิ้งอีกตอนแรกพี่น้องสิมายามอีกแต่นึงขั้นมาเข้ามาหนามว่าท่านลงกะสิก้างไว้จนหอดเบิดขึ้นพอดีพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็สิพาพี่น้องไปกู้หม้องก็นอนพี่น้องเอ้ยฝนกะเศร้าเลยอย่าน้ำลงแห้งนะมันสิไปกู้ยากพี่น้องเอ้ยมันสิไปกู้อยู่โคกมันกะสิยากแม่สิไปกู้ตอนนี้เนาะพี่น้องแต่ก็ว่าสิได้หรือบ่ได้แต่พี่น้องโอ้ยป้าโมมี่ปานไหนพี่น้องหนามาน้อยแล้วเนาะถาฟังเบิ่งอีกดอกพุ่นน่ะถาฟังเบิ่งฝนอีกมาโยกมาอีกจะคอยว่ากันดูดเบิ่งพี่น้องสิไปกู้เบิ่งถ้าได้บ่ได้แต่กระดุดน้ำกันเด้อพี่น้องเลยพี่น้องมองเขาก็เดิมเคิร์นในน้ำก็เดิมลงเนาะพี่น้องน้ำลงแต่ว่าป้าบ่ลงพี่น้องลงแต่น้ำป้าบ่ลงโอ้ยนี่แต่สิกุเมื่ออันที่แนวนี่เดี๋ยวปลาเขาพี่น้องพี่น้องมีแต่ปลากิเลส3 ตัวพี่น้องนี่พี่น้องได้ปลาประมาณ10 กว่าตัวพี่น้องเลยเบิ่งนำกันพี่น้องต่างแรกก็จานไปเรียบร้อยยังอีกล่างนึงโอ้เป็ดเท่าอยู่พี่น้องเลยบ่เห็น2 มือมาเห็นมือนี่พี่น้องบ่ได้นำหาอยู่บ้านนี่คือว่าเข้าไปกินเรียบร้อยสนอกยังอีกร่างหนึ่งอยู่คุณพี่น้องคือพยายามก่อนน้ำก็เริ่มลงแม่นะคนกับบคอยแห้งพี่น้องดูดน้ำจีกร่างหนึ่งร่างแรกครับประมาณ10 กว่าตัวนะพี่น้องเลยพ่อได้ปีงอยู่ดูดน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องคนง่ายปีนี้บ่ปานไหนพี่น้องเอ้ยป่าก็รวมๆแล้วกับประมาณอยู่3-4 ขีดเป็นแต่ทั้งเขายามไปน้องพี่น้องนะบ่ได้พี่น้องเลยนะดีกว่าปลามองไว้ซื้อๆนะพี่น้องเนาะเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมกะสิลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยสิไปเบิ่งแบะก่อนพี่น้องบ่ทันได้ปล่อยแต่สับพุ่นแบะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมกะสิจบเพียงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องติดตามกันแน่พี่น้องเอ้ยคุณน่ะเดี๋ยวเบียกเดี๋ยวงานจะคอยสิเขาปลาไปหาหน่อใหม่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไปก่อนสบายดีพี่น้องเอ้ยบอกกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง